ร้านอันดับ 10 ทะเลทาราเป็นจุดหมายที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้ ที่นี่มีบรรยากาศดี วิวทะเลและแม่น้ำที่ลงตัวทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ของอาหารทะเล เมนูต่างๆอร่อยมาก โดยเฉพาะวากิวย่างที่พนักงานแนะนำเป็นรสชาติที่ต้องลอง อาหารสดใหม่ทุกจาน และมีเพลงยุค 70 ที่ทำให้บรรยากาศน่านั่งยิ่งขึ้น ที่จอดรถสะดวกสบายไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวทะเลทารา คือตัวเลือกที่คุณต้องลอง กดติดตามเลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดจากเรา